để cho chứ đường haนี่อะไรนี่ดักตัวปีนี้ไม่นี่นั่นพอไปเซ็นมานั่งไหมเฮ้ยอันนั้นนี่พ่อมาอันนี้ไงมายุ่งยังไงมดเนี่ยแล้วจำตักตัวได้ไงมดแล้วไงเขาอย่างนั้นไงอันนี้จะมาเดินอ่ะอันนี้ยังต่อไปนี่ไปเนี่ยต้องมาดิไอ้เพียงแม่นี่ไม่ได้เช้าต่อละโดยเนี่ยเอ้ยแจ้งเชียงต่อนั่นไอ้เนี่ยนี่มานี่จะเกลี้ยงอันนี้มากหัวอะไรไงอันนี้มากอันนี้จะเกลี้ยงอันนี้มากไปยัวใดอ่ะขัดตอดต่อพอให้มาแบบนี้เหมือนกับพวกคิวdạ mà một tay nè rồi chân xe lên